สวดโอ้โหแจ๋วแจ๋วครับสวัสดีครับพี่น้องในยังครับมื้อนี้ไหนอีกคนจำได้บ่พี่น้องมื้อนี้ น้ำบกเหรอครับว่าห้าเด็กไปสวัสดีครับพี่น้องผมไปสู่ทุกคนครับทางต้องเปลี่ยนเราเข้าถึงเมื่อวานเนี่ยครับอยู่แล้วตอนนี้เข้าบ้านนี่น้ำโอ้เปลี่ยนหมอกน้ำเต็มหมดนะครับแต่ว่าตอนนี้น้ำบกแล้วครับเบิ่งพี่น้องนี่ครับตอนนี้เข้ามานี่น้ำนี่เต็มเลยนะครับนะบริเวณนี้นะคือตอนนี้คือว่าน้ำบกแล้วนะครับโอ้ยระวังเด้อหัวหน้าเด้อค่อยไปอะบ่เร็วไม่กล้าไปบ่กล้าไปดอกโอ้เห็นอยู่พี่น้องมีอยู่นานแจ๋วจักโตสี่โอ้แจ๋วอ้าวได้อีกอ่ะพี่น้องโอ้ได้ชุบบาทเนี่ยใครอยู่ผ่านแจ๋วลอยคอมาเลยครับนี่ครับพี่น้องปลาคุยรามเดี๋ยวจักแต้มแล้วพ่อนะประมาณ10 แต้มนะครับฮะ10 แต้ม10 แต้มเนาะโอเคโอ้เมื่อกี้บาทเองเมื่อนั้นนะเมื่อนั้นจัดว่าเนาะประมาณ10 แต้มแล้วโอเคครับวันนี้ไม้เลยเดี๋ยวไปตัดหญ้าต่อเอาโคผีตัวหนองเบิ้งไม้เลยรับตัวโอ้มันเดือดที่หนองก็ได้เลยรับตัวได้เป็นซิปอยู่ครับถือว่าโอเคอยู่นะผ่านตัวแถวอยู่ชุดยอดเดี๋ยวไปหมาย2นะครับครับเข้ามาหมายที่2มื้อนี้อยู่บริเวณตาดเหย้านะครับนะเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศพี่น้องเบิ่งความสวยงามนะครับของตาดเหย้านะครับช่วงนี้น้ำกำลังใสแล้วว้าวไปทางไหนน่ะข่อยยางไปน้ำไหนอยู่บ่นี่3เหรอโอ้ไปทางไหนอ่ะสวดโอ้แจ๋วครับ
ปัด เดี๋ยวเขาเอาของแท้ โอ้อุ้ยน้องเลย ว่านาส่วนมาใส่คลิปคนกูจะมาเนาะ ฮะ ว่านาคนเรามีคลิปเดี๋ยวมาใส่คนเขามา บ่ ปลากำลังแดน มันหาโป้ชวนเพิ่นเลยบ่ วันที่ก่อนวันเขามา บ่ก็บอกว่าก้อยปลาเนาะโอ้เที่ยวนี้มันเป็น10เป็นบ่ขนาด ใส่ ว้าวได้หลายโพดที่นั่น ไป เห็นบ่ครับปลาเห็นบ่พี่น้องครับอุ้ย2 ตัวโอ้เดี๋ยวครับวันนี้พวกก่อยเห็นเนาะ เสียนหนู เสียนหนูก้อยแซ่บ มันหลานเนาะ ทานไหนมา เนี่ย อ้าวคือว่านะ นี่ว่าน่ะมันเข่าเรือเบิดสิเนี่ยเข่าเรือเห็นเบิดเดี๋ยว ประมาณครับประมาณคือว่าไหนเดี๋ยวประมาณเมื่อพี่เอ้าเดี๋ยวหนาไปบ้างไหมผม ฮะจมข่าวเหรอโอ้รถโบกพี่น้องโอ้ตายรถโบกครับบางหันนี่โอ้ยหลอดข้างนอกอ่ะกล้าขับไปเลยพี่น้องถามมึงนะหัวหน้าฮะ ไปยังอะอาบน้ำเอาโอ้ย เงินอยู่ที่ซื้อนี่บ้านที่ห้องเล็กน้อยโอ้ ไปใส่ต่อเฮ้าวะนี่ เดี๋ยว ฮะ ที่ปลาจีปลาอยู่เฮียนเนาะแม่นบ่ฮะไปจีปลาอยู่เฮียนเนาะครับเดี๋ยว
เฮาก็แล้วเนาะเดี๋ยวไปตีปลาอีเงี้ยหนูหนาเจ้าครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับเดี๋ยวตามไปนะครับพี่น้องนะเดี๋ยวไปเบิ่งครับผมโอ้ผ่านบ่พี่น้องเดี๋ยวอยู่เลยครับเนาะทำนี่เนาะจักบาทเด้อ เดี๋ยวอยู่แล้ว ก็ นิดเกลืออยู่ครับ ซิบอยู่สงสัยอ่ะเจ้าซิบอยู่นะครับเนาะพี่น้องถือว่าโอเคอยู่นะพี่น้องนะกับพ่อลูกโอ้หมานอยู่เด้พี่น้องยังไงอยู่เนาะมาเที่ยวนั่นนะพอดีอัน เป็นยุคกำหนัก อ๋อ พอดีหนักพอดี อ๋อมีตุ๊กก็จะบอกว่าเนาะเดี๋ยวนี้เนาะได้หลายอยู่เดี๋ยวกินอยู่กินทอด บ้านเดียวมี ซอย ทุก เด้อ บ้านเดียว เออ บ้านแก้ว ไปครับพี่น้องเดี๋ยวเขาไปปีกปลากินอยู่บ้านพี่แก้วครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งครับปีกปลาท่าเกลือห้วยเกลือเนาะเกลือไปครับรักบ้านเข้ามาที่หนึ่งแล้วจ้ะ คนเคยลูกยังแต่เสาร์นอนหมอนับเคยลูกไปตีสาม ไปวางเฮีย ประมาณ เดียว ผู้เดียว7 กิโล8 กิโล อ๋อ ปอกดปลาเนี่ยจังหน่อยนี่นะน้ำไทยเขาจอดปลา เพราะว่ามันสิเขาย่ำหนาวปลาสิลงเนาะ ปลาสิล มั ง นสิลงขึ้นเกลือเนาะ แต่แม่นแต่ว่ากลางมันโมเมนต์กลางคืนมันก็โมเห็นมันไหลกลางคืนมันยังเห็น เป็นตา โอ้ยเห็นหอดตูเรียนสวนน้ำ น้ำก็ละน้ำมันก็ใสน้ำหนอง น้ำก็ใสๆโอ้ยเรียน นี่ก็เริ่มใสเลยนี่ เรียนท่อน้ำลงเรียนลงแต่ว่าวัดแจงมาเดี๋ยวบ่อยเขาดีหินเขายังก็ดีนะ กินริบๆเพิ่มๆนะงูขึ้นหน้าหน่อย เนี่ย เป็นนั้นถือกี่เท่าถือกี่กินอยู่น้ำฟันแห้ง เป็นเมื่อกี้ครับ ง่ายเลยโอ้ยเต็มเขียบเลยพี่น้องเลยนี่ครับสุดยอดดีถือว่าแจ๋วครับมันนี่เดี๋ยวมันสูงเข้าไปกินกันครับพี่น้องโอ้บึงเลยครับนี่ปลาหัวหนาเพิ่นไปตึกแหมาเพิ่นไปร้อยตึกผู้เดียวนี่ครับ เนี่ย นี่มีปลาอย่างเนี่ยบุญโอ้บึงเลยพี่น้องเต็มพอเขา กระ เนี่ย สามเนี่ย มือก้อนนี่ยังวะ นี่ มือว่านมือมียังหรอกมันหนาว ปลาเสี่ยมปลาโอ้ยก ป วน ลา มา เสื่อมปลาคอปลา เอา อหย่างดอก ปีงเขานะ อไป กวนเขาตา ปลาเสื่อมอยากบ่มันอยากกับปิงเอาทีละจังปลาเสื่อมลายตัวอยู่เลย เอียบไว้แล้วแม่นบ่ นี่ นี่ปลา เอาแซ่น้ำเกลือ นี่ครับ นี่ โอ้ มันหวานแฮงนี่ได้ โอ้ อืม แต่ว่ากับของปิงเขาก็เสียไป ปีกไม่ใช่บาทเลยต้องคำนวณมา อาจารย์มาม่า ชอบมาเนาะ เพิ่นบอกพรรษาแล้วเพิ่น เดินสาย แม่นออกพรรษา ไปไกลบ่วะ แม่นออกพรรษาเพิ่นน่ะไปนอนหม้องอื่นได้เด้ เพิ่นก็อยากไปม่วนคือกันสองซาแล้วมันก็ไปหาเลาะหานั่นบุญ ไปนี่ นี่ ตัวนึง เอาปิ้งโลดพุ่นนะปลานิ่นนี่แม่นวานไหนอยู่บ่บ่แม่นเนาะ โอ้ยกับปลานิ่นอีหลงข่อยนี่ละใส่น้ำมูนี่ละ อ๋อปลานิ่นอีหลง ปลานิ่นเขื่อนเด้ อีหลงมือพ่อหน้าใส่ไว้ ปลา อื นิ่น ม แต่คน ป ดู ลา หา นิ่น อย่าง ปลานิ่นเดียงบ่ค่อยมาปลาไหนมันคิ้วเหือ แม่นครับ ปลานิ่นหาอย่างหากินนี่ละ พี่เอิ้นน้องก็เอิ้นพี่เอิ้นน้องกินข้าว บ่ ใน ทันได้ นะ เฮ็ดหยังกำลังที่ทำพิธีนี่กำลังพี่น้องกำลังลงมือ นะครับ ปิ้งปลาครับ เมียงพัดกระโดน กำลังเอาผักกระโดนห่ออยู่เด้อบ่ทันได้เอื้อน ปลาเอาไปวานแหมาไฟบ่เป็นไงเด้อพี่น้องเอ้ย สิเอื้อนได้บัดเนี่ย มาเด้อพี่น้องกินข้าวครับ ขอท่าว่ามันเรื่อง จอดด้วยนะนี่ครับเมียงพัดกระโดนตุเจียวเอาไปพี่น้องว้าหอยยับไกล บอกขอท่าเนาะ ๆ ใส่ไรอยู่บ่ ปัดเขาใช่ป่ะ ใส่ไรอยู่เนาะ ใส่ได้หนาวก็ดีเพราะว่า คิดแต่ว่ามีเสี้ยนโอ้ก่อยปลาให้กินเนาะ แค่ ก่อยปลาดีครับผมขี่มันอำลำนิดหน่อยเนาะขี่ปลาอำลำนิดหน่อยพี่น้อง ลึกน้ำปานะน้ำอัศนะ
กำลังมันๆนี่มีสองนี่กำลังลงหวยลงห้องหวยมุ้ยผู้เบิ่งใหม่เด้ บ่อย่างนี้ไฟแห้งกัน ครับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่อ่ะพี่น้องไปวันเนี่ยอยู่ตาดหญ้ากับทะเลเนาะ เนี่ย 2 หม่องนะวานบ่กี่บาทได้พี่น้องนะแต่ว่าว่าน่าจะเอาเป็นฝีมือนะมื้อนี้เพิ่นตั้งใจว่าจะตั้งใจหานะก็เลยได้เนี่ยนะ บ่มันขึ้นอยู่กับทำเดขึ้นอยู่กับมือมันมือว่านนี่ไปว่านจุดแขนลอยก็บ่ได้คือกัน แม่นบ่ แม่น ตามมือเข้าไปมันก็บ่ได้เนาะ แม่นมันขึ้นอยู่กับน้ ขึ้นอยู่กับน้ำขึ้นอยู่กับ ำถามว่าตอนไปตั้งใจทุกเกี่ยว ลูกเกี่ยว แม่น แต่ว่ามันสิได้บ่ได้เฮาบ่ฮู้คือกัน แม่น แต่ไม่ได้กลับเหมือนเนาะ มันขึ้นอยู่กับธรรมศาสตร์ขึ้นอยู่กับอากาศ นะครับพี่น้องเมียงพักกระโดนหนามบ่ เพราะกระโดดน้ำมื้อนั้นเฮ็ดไปเด่นๆเห็นบ่เจ้าไทยบางคันนี่เต็มกะละมัง จอยนั่นบ่ ว่าจะไปอาบน้ำซื่อๆเด้อ มีแต่ปรากฏปลาเสี่ยมปลานี่พี่น้อง แม่นว่าจะไปอาบน้ำซื่อ คือว่าก็ประสบความสำเร็จอยู่ครับมื้อนี้ได้พี่น้องเบิ่งนะครับนะครับมื้อนี้ก็สิมีซ้ำนี่นะพี่น้องนะเพราะว่าเข้าไปวานกันเล่นๆไปวานให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับแล้วก็ไปชมบรรยากาศความสวยงามของ ของน้ำของ ของ น้ำทั้งของอันนี้เนาะธรรมศาสต เงา ร์ ธรรมศาสตร์ที่นี่บ่แม่นสถานที่ท่องเที่ยวเปิดนะครับนะบ่มีผู้หูนะแม่นบ่มีแต่คนในพื้นที่ก่อน มีแต่คนในพื้นที่ เพราะว่าบ่ได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเปิดนะครับนะเพราะว่าตามจริงถ้าเปิดนี่คนมาเที่ยวหลายเด้ตามเงานี่แต่ว่าบ่ได้เปิดบ่ได้สร้าง แม่น ขึ้นมาบ่ได้เปิดนะ ท่าน ตรง เปิด นี้ยัง ท่าน เป็น สร้าง พื้นที่ปิดอยู่ สิเป็นอุทยานเนาะ แม่นครับตอนนี้ก็ยังเป็นพื้นที่ที่ว่าบ่ทันมีคนหูนะครับนะแต่ว่าหม่องเล่นน้ำเป็นตะเล่นคัก งามเนาะธรรมศาสตร์ แม่นยิ่งช่วงนี้ตอนนี้น้ำกำลังใสนะแจ๋วเลยนะครับนะครับคลิปนี้ก็เท่านี้พี่น้องก็ลากันไปนะครับแต่เพียงเท่านี้คลิปหนาพอกันใหม่นะครับเดี๋ยวเขาจะไปแก้มือกันเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปเท่านี้ครับผม สวัส สวัส ดี ดี ครับ ครับ